พี่น้องพายุสิเขาเตือนพายุสิเข้านี่แม่จ้ะเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้อนี่เด้อนี่เด้ออ่านให้ฟังเด้อมันเข้าใส่แน่จังหวัดใดแน่ที่เข้ามีไอ้ซื้อพายุนั่นบัวร้อยพุ่นดิบัวร้อยเอาวันที่28 29ว่าซั่นมีบึงกาฬมุกดาหารหนองคายนครพนมก็สิอ่านจังซี่เนาะมันมีแต่ภาษาอังกฤษนั่นน่ะเขาให้อ่านจังซี่เหมือนกันนะไฟแดงมากๆอยู่นั่นระวังเด้อจ้ะเด้อระวังฝนตกอากาศฝนตกลิ้นเบิดมือเบิดค่ำเบิดคืนเบิดวันน้ำสิท่วม18 29 กันยายนนี้จ้า